ใกล้ถึงอุทยานแล้วทางดีตลอดนะครับตอนนี้อีล็อกบ้านอีต่อไม่ผุพังแล้วคือถนนดำสลับกับคอนกรีตเฮ้ยเปิดขึ้นเขาแล้วเลยเห็นป้ายเยอะมือแตะเลยนิ้วแตะขนาดนี้เวลาจอมันดับนิ้วแตะไม่มันขึ้นแต่มองไม่เห็นป้ายให้มันนอนตรงไหนนอนตรงนี้นอนตรงนี้เลยทั้งหมดดินแดนอากาศหนาวมากอุทยานแห่งชาติอะไรนะทองผาภูมิไอ้แดงๆนี่ลากมาอะไรเชือกหรือเปล่าจะเดินคู่กันพิงโยกขยมไปข้างล่างอยู่กลางหน้าผาเลยหรือเปล่าเช้าเย็นกลับอะไร2-3 ชั่วโมงแล้วแหละไม่ไกลมากเขายังมีเปิดให้2 รอบเขาช้างเผือกแล้วพลังหน่อยเอาสีส้มอร่อย2 เม็ดเลยสีส้มสีนี้มันขม น
เนินช้างเผือกนี่ชัดแจ๋วเลยอันนี้อ๋อวันนี้เห็นเขาช้างเผือกชัดกว่าเมื่อกี้นี้เยอะเลยวิตดปุ๊ดปุ๊ดด้วย นี่ก็ถึงเรียกว่าจ๊อกกระดิ่งนี่เอง มีเสียงตัวกระดิ่ง สะพานไม้น้ำใสแจ้วเลยต้องหินน่ะ หลังหินเต็มเลย ถึงแล้วน้ำตกจ๊อกกระดิ่ง ชื่อแปลก สูงกันนะลงมาจากหน้าผาเลย ดูถ่ายรูปมันก็เล็กๆอ้อสวยดีครับ เวลาดูเขาถ่ายรูปมาดูนิดเดียวเอง ตกมาจากภูเขาปลาเป็นฝูงๆเลย ๆไหนได้เข้าดูหน่อยสิ ยกมาจากหน้าผาเลยมีคนเล่นน้ำได้ด้วยนะ เย็นเชียบเลยเนี่ยเลยน้ำใสด้วย ก็จะละไอมันเย็นเจ็บ น้ำตกจ๊อกกระดิ่งไปต่อได้ จากแล้ว ทางออก เล่นนะคะ จะขึ้นไหวไหมนี่ทางออกมีขึ้นชันๆด้วย ที่ขีดตุ้มสัตว์ไหน มีนิดเดียวแหละ เดี๋ยวมีทางตัวแล้ว ผมเห็นแล้ว แต่ว่าชันปึ๊กเลย ไอ้นี่ยังไม่ชันมาก อันที่เราลงแรกๆ 300 เมตรใช้เกียร์หนึ่ง เป็นไหนเนี่ย ไม่ไหวจะลงตาม